มาแล้วโปเกมอนแล้วก็โปเกมอนที่ลูกอยากได้นี่ลูกนี่ลูกโอ้งั้นแสดงว่าให้หนูกับน้องเล่นกันคนละอย่างได้ใช่ไหมคะพ่อให้ใบหยกเบื่อหนูค่อยเล่นจะไหมเห็นไหมปิ่นมุกพ่อบอกให้ฉันเล่นคนเดียวเธอเล่นกล่องไปนะเธอเศร้าแบบนี้เพราะเธอได้เล่นแค่กล่องใช่ไหมล่ะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมปิ่นมุกใช่ไหมไปเลยพิกาจูไปฟ้าแสงบูวิวิวิดูนั่นสิดูอะไรอะลูกโปเกมอนค่ะพ่อคะหนูอยากได้โปเกบอลไปจับโปเกมอนจังเลยค่ะมันมีขายเหรอลูกมีสิคะใช่ค่ะคุณพ่อซื้อมาให้หนูด้วยได้ไหมคะซื้ออะไรมันราคาเท่าไหร่เนี่ยรู้ไหมเนี่ยรู้ไหมราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ลูกรู้ค่ะราคาประมาณ 3,999 บาทค่ะแต่ถ้าซื้อตอนนี้จะลดเป็น99บาทค่ะดีเลยเดี๋ยวพ่อจะรีบไปซื้อเดี๋ยวนี้แหละ99บาทเองพ่อคะพ่อต้องไปซื้อในห้างเดี๋ยวไปซื้อที่ไหนมันก็เรื่องของฉันเธอไม่ต้องมาพูดปิดมุกนี่ในที่สุดก็มาแล้วโปเกมอนแล้วก็โปเกบอลที่ลูกอยากได้เอาไปให้ลูกดีกว่านี่ลูกโปเกบอลว้าวนี่ลูกโอ้มีโปเกมอนกับโปเกบอลจริงๆด้วยค่ะพ่ออ่ะแกเลยลูกแกเลยงั้นแสดงว่าให้หนูกับน้องเล่นกันคนละอย่างได้ใช่ไหมคะพ่อเฮ้ยถึงมันจะมี2อันนะก็ต้องให้น้องเล่นก่อนให้น้องเล่นทั้งโปเกมอนแล้วก็โปเกบอลเลยหนูน่ะเล่นกล่องไปก่อนนะลูกนะให้ใบหยกเบื่อหนูค่อยเล่นเข้าใจไหมค่ะพ่อเห็นไหมปิ่นมุกพ่อบอกให้ฉันเล่นคนเดียวเธอเล่นกล่องไปนะปิ่นมุกพิกาจูน่ารักมากเธอเศร้าแบบนี้เพราะเธอได้เล่นแค่กล่องใช่ไหมล่ะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมปิ่นมุกใช่ไหมฉันไม่เศร้าเท่ากับพิกาจูที่ไม่มีหูของเธอหรอกใบหยกพิกาจูหัวหลุนอุ๊ยอุ๊ยนี่มันอะไรลูกเป็นไงคะพ่อตอนนี้หนูมีโปเกบอลกับพิกาจูหัวหลุนแล้วโอ้โหเป็นไงบ้างลูกพิกาจูหัวหลุนเอ้าแล้วพี่ปิ่นไปไหนอะลูกพี่ปิ่นได้เล่นแค่กล่องเลยออกไปเล่นข้างนอกค่ะป่านนี้คงไปนั่งร้องไห้แล้วมั้งสงสัยจะออกไปนั่งร้องไห้จริงๆดูด้วยหลอกตัวเองเลยเรื่องอันนี้ไม่สนุกเลยสักนิดทำไมพ่อรักลูกไม่เท่ากันแบบนี้นะไหนสัญญากับเราว่าจะรักลูกเท่ากันแล้วฉันไม่อยู่บ้านหลังนี้แล้วก็ได้เอาแม่อ้าวปิ่นมุกมานั่งเศร้าอะไรตรงนี้ลูกแม่คะคุณพ่อซื้อของเล่นพิกาจูมาแต่ให้แต่น้องเล่นค่ะหนูว่าคุณพ่อยังรักลูกไม่เท่ากันเหมือนเดิมเลยค่ะแม่ฮะพ่อรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วหรอปะเดี๋ยวแม่พาไปจัดการนี่คุณอ้าวอะไรคุณฉันรู้หมดแล้วนะว่าคุณรักลูกไม่เท่ากันน่ะคุณให้ลูกเล่นแค่กล่องนี้ได้ยังไงเอ้าผมก็ซื้อของเล่นมาแล้วมันก็มีอยู่แค่นี้อ่ะผมก็เลยให้ปิ่นมุกเล่นแค่กล่องยังไงล่ะใช่ไหมลูกบ่ใช่ค่ะคุณพ่อบ่ใช่มันเล่นได้ที่ไหนกันคุณมันแค่ใส่หัวแล้วก็เต้นแค่นั้นเอง
ถ้าคุณรักลูกไม่เท่ากันอีกฉันจะเอาเงินเดือนทุกบาทของคุณเลยคุณก็จะไม่มีเงินไปซื้อของเล่นให้ลูกแล้วก็จะไม่ลำเอียงแบบนี้อีกต่อไปอ้าวแล้วผมผิดอะไรอะคุณผมถึงต้องโดนหักเงินเดือนด้วยอะเงินเดือนผมก็แค่700บาทเองนะคุณเอางี้ไม่ปิดมุกพ่อจะให้หนูเล่นโปเกมอนแล้วก็โปเกมอนหัวหลุนนะลูกนะยกโทษให้พ่อได้ไหมปิ่นมุกยกโทษให้พ่อไหมลูกหนูยกโทษให้พ่อค่ะแต่คุณพ่อต้องใส่หมวกแล้วเต้นให้หนูดูนะคะก็ได้เดี๋ยวพ่อจะเต้นให้ดูยกโทษให้พ่อนะครั้งนี้พ่อสัญญาว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายและจะเป็นครั้งเดียวที่พ่อทำผิดแบบนี้นะลูกนะยกโทษให้พ่อนะลูกนะได้ค่ะโอเค